นี่เรากำลังวุ่นอยู่กับการกางเต็นท์นะคะ แต่ลมแรงมากๆเลยนี่ข้างหลังจะเป็นอ่างเก็บน้ำส่วนตรงนั้นจะเป็นห้องน้ำแล้วก็บ้านพักได้ค่ะแบบนึงนะคะ เรากำลังเดินไปที่น้ำตกนี่เรากำลังเดินไปข้างหลังไม่มีอะไรไม่มีคนเลยนะทางด้านในก็จะเป็นประมาณนี้แก้มอยู่วันนี้นะคะนี่เป็นโขดหินนะคะได้ค่ะอะไรอ่ะพายยืนถ่ายคนเดียวนี่นะคะเจเจค่ะเจเจมีแม่เล่นแล้วเล่นขากลับนะคะขากลับเมื่อไหร่จะถึงก็มีพักก็ ขากลับนะคะทุกคนก็จะสภาพประมาณนี้นะคะมันการอะไรตามตีไงทางก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตอนกลับ ก็จะเป็นทางขึ้นที่เดินเมื่อยๆนิดนึงเขาสัมภาษณ์เนี่ยค่ะเป็นไงบ้างคะไม่น่าคิดว่าตอนกลับจะไม่เหนื่อยแต่ตอนนี้อะคะต้องเหนื่อยกว่าตอนน้อยใช่แล้วนี่นะคะเรามีเด็กคนท้องทุกคนก็รับประทานอาหารนะคะอาหารมื้อเย็นนะคะนี่ก็เจเจนะคะเท่เลยคนย่างมืดนี่ค่ะหมูย่างของเจ๊กอยนะคะหมดแล้วอยากกินต้องสั่งล่วงหน้าแล้วก็บาร์บีคิวไม่มีแล้วนะเพราะว่าหมักข้ามปีนี่ลมแรงมากเลยไม่เห็นอะไรเลยกล้องนี้ก็ไม่ได้เดินเลยเหรอมารับ